คุณเคยเห็นคนบางคนไหม เขาไม่พูดอะไร ไม่อวดอะไร แต่จู่ๆวันหนึ่ง เขากลับประสบความสำเร็จเงียบๆ โดยที่ไม่มีใครคาดคิด ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีโพสต์โชว์ ไม่มีคำว่าดูฉันสิ นี่แหละคือความสำเร็จที่เงียบงัน แล้ววันนี้ผมจะพาคุณไปเข้าใจจิตวิทยาเบื้องหลัง คนที่นิ่งแต่สำเร็จ ไม่ต้องวุ่นวายกับโลกภายนอก แค่จัดการใจตัวเองได้ดีพอ ยินดีต้อนรับสู่ลึกแต่ไม่ลับ ที่นี่เราจะพูดถึงสิ่งที่ไม่มีใครบอกคุณ เรามาพูดคุยกันในหัวข้อที่หนึ่ง เสียงดังอาจไม่ได้แปลว่ามีพลัง เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง เสียงที่แข่งกันดัง เสียงที่แข่งกันพูด เสียงที่พยายามบอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ แต่ในความเป็นจริง เสียงที่ดังที่สุดในห้อง ไม่ได้หมายความว่าเป็นเสียงที่มีน้ำหนักที่สุดเสมอไป บางครั้งคนที่เงียบที่สุด คือคนที่มีพลังมากที่สุด พลังที่ไม่จำเป็นต้องเปล่งเสียงใดๆ แต่แผ่ไปรอบตัวผ่านความสงบนิ่ง การกระทำและการตัดสินใจที่มั่นคง เพราะในจิตวิทยา เสียงดังมักเป็นกลไกในการขอการยอมรับ โดยเฉพาะในคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองอย่างลึกซึ้ง เขาจึงต้องตะโกน ต้องโอ้อวด ต้องโชว์ตลอดเวลา เพราะเขากลัวว่าถ้าไม่พูดออกไป จะไม่มีใครมองเห็นเขาเลย แต่กับคนที่มั่นคงจากข้างใน เขาไม่รู้สึกต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เขารู้ว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เสียง แต่คือความลึกที่เขามีในตัว คุณเคยสังเกตไหมว่า ในวงประชุม คนที่พูดมากที่สุด มักไม่ได้มีอิทธิพลมากที่สุด แต่คนที่นั่งเงียบๆ ฟังอย่างตั้งใจ เขามักเป็นคนที่คนอื่นเงียบลงเมื่อเขาเริ่มพูด นั่นคืออำนาจของความเงียบ ความเงียบไม่ใช่ความขี้อาย ความเงียบไม่ใช่ความไร้พลัง แต่คือการเลือกว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรปล่อยให้ความนิ่งพูดแทน เพราะคำพูดที่มีพลังที่สุด มักไม่ใช่คำพูดที่ดังที่สุด แต่มาจากใจที่นิ่ง และผ่านการคิดอย่างลึกซึ้งก่อนพูดเสมอ ในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าคือแบบอย่างของผู้มีวาจาสงบ พระองค์ตรัสน้อย แต่ทุกคำลึก ตรัสช้า แต่ทุกคำเปลี่ยนชีวิตผู้ฟังได้ ในทางจิตวิทยา คนที่ฝึก mindfulness หรือการรู้ตัวอยู่เสมอ จะไม่รีบตอบโต้ จะไม่ต้องรีบโชว์ แต่เขาจะเลือกพูดเมื่อจำเป็น และเงียบเมื่อพอดี เพราะเขาเข้าใจว่า พลังที่แท้จริงไม่ใช่เสียงที่ดังกว่า แต่คือความหนักแน่นที่พูดเบากว่า ในยุคที่ทุกคนอยากดัง อยากพูด อยากแชร์ ลองฝึกไม่พูดดูบ้าง ลองฝึกไม่ต้องตอบทุกคอมเมนต์ ลองฝึกไม่ต้องรีบพิสูจน์ตัวเองทุกครั้งที่โดนสงสัย แล้วคุณจะพบว่า คนที่พูดเบาๆ ด้วยน้ำเสียงมั่นใจ คนที่ไม่ต้องอวดแต่อยู่ได้อย่างมั่นคง คนที่เงียบ แต่ทุกคนฟังเมื่อเขาพูด นั่นแหละคือนิยามของพลังที่แท้จริง หัวข้อที่สองคือ คนที่เงียบคือคนที่คิดเยอะที่สุด หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าคนเงียบคือคนที่ไม่มีอะไรจะพูด คิดว่าคนเงียบคือคนขี้อาย ไม่กล้าแสดงออก แต่ในความเป็นจริง บางทีคนที่เงียบที่สุดอาจเป็นคนที่คิดเยอะ และเห็นอะไรมากกว่าที่คุณคิด ในจิตวิทยา มีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า inner speech หรือการพูดคุยกับตัวเองภายในใจ คนที่นิ่งเงียบมักไม่ได้ว่างเปล่าในหัว ตรงกันข้าม หัวใจของเขากำลังเต็มไปด้วยเสียงสนทนาภายใน เสียงที่ตั้งคำถามกับตัวเอง เสียงที่ทบทวนว่าอะไรควรพูด อะไรควรเงียบ เสียงที่คอยประเมินสถานการณ์อยู่เงียบๆ คนเงียบจึงมักสังเกตคนอื่นได้มากกว่า เขาฟังน้ำเสียงของคนรอบข้าง เขาเห็นแววตาที่คนอื่นอาจมองข้าม เขาอ่านพลังงานในห้องได้อย่างแม่นย
นี่ไม่ใช่เพราะเขาพูดน้อยแต่เพราะเขาเลือกที่จะใช้เวลาคิดให้มากขึ้นก่อนพูดเสมอคุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมเวลาที่เขาอยู่ในวงสนทนาเขาอาจนั่งฟังเงียบๆนานแต่พอเขาเปิดปากพูดทุกคนกลับเงียบและตั้งใจฟังเพราะทุกคำที่ออกจากปากเขาไม่ได้พูดเพื่อต้องการพูดแต่พูดเพราะมันผ่านการคิดอย่างลึกซึ้งมาแล้วนั่นแหละคือความแตกต่างระหว่างคนเงียบและคนว่างเปล่าคนเงียบไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีอะไรในใจแต่เขาอาจมีจักรวาลทั้งใบอยู่ในนั้นในทางจิตวิญญาณพระนิครนและนักปราชญ์ในอดีตมักเป็นคนที่พูดน้อยแต่ทุกคำมีพลังเขารู้ว่าความคิดที่ผ่านการตกผลึกแล้วจะมีน้ำหนักมากกว่าคำพูด100,000 คำที่พร่ำเพ้อยิ่งคิดมากยิ่งพูดน้อยนี่คือสัญลักษณ์ของผู้ที่เข้าใจโลกมากขึ้นถ้าอยากเป็นแบบนั้นลองถามตัวเองทุกครั้งก่อนพูดว่าสิ่งที่ฉันจะพูดมีประโยชน์ไหมสิ่งที่ฉันจะพูดทำให้คนฟังดีขึ้นไหมถ้าไม่พูดมันจะดีต่อสถานการณ์นี้มากกว่าหรือเปล่านี่ไม่ใช่การบังคับตัวเองให้เงียบแต่มันคือการฝึกให้คำพูดของเรามีค่าทุกครั้งที่เปล่งออกมาดังนั้นอย่ามองข้ามคนที่นั่งเงียบๆในมุมห้องเพราะบางทีเขาอาจเป็นคนที่เข้าใจสถานการณ์มากที่สุดและเมื่อเขาพูดเขาอาจเปลี่ยนทั้งเกมไปเลยก็ได้หัวข้อที่ 3 ความสำเร็จไม่ส่งเสียงแต่มันยิ่งใหญ่ในความเงียบลองนึกถึงคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตคุณเขามักไม่ใช่คนที่พูดเสียงดังหรือโพสต์อวดทุกอย่างให้โลกรู้เพราะความสำเร็จจริงๆมันไม่เคยต้องการเสียงปรบมือจากใครในจิตวิทยามีคำหนึ่งเรียกว่า silent achievement หรือความสำเร็จที่ไร้เสียงคนที่มีคุณสมบัติแบบนี้มักเป็นคนที่ขยันลุยงานและเติบโตแบบเงียบๆเขาไม่ต้องประกาศทุกความสำเร็จเพราะเขารู้ว่ารางวัลที่แท้จริงไม่ใช่คำชมจากคนอื่นแต่คือความรู้สึกภายในที่บอกว่าฉันทำได้แล้วผู้ใหญ่ตัวจริงไม่วิ่งอวดแต่เลือกเดินอย่างมั่นคงในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงโวยวายการที่คุณสามารถทำสิ่งใหญ่ๆโดยไม่ต้องบอกใครนั่นแหละคือพลังนักปราชญ์จีนเคยกล่าวไว้ว่าลมพายุเริ่มจากความเงียบเช่นกันคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมักเริ่มต้นจากวันที่ไม่มีใครสนใจวันที่เขาถูกมองข้ามถูกหัวเราะเยาะแต่เขาเลือกที่จะใช้พลังเหล่านั้นเป็นเชื้อไฟและสร้างผลงานที่โลกต้องหยุดมองในวันหนึ่งทำไมการสำเร็จแบบเงียบๆถึงทรงพลังเพราะคุณไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการตอบคำถามคนอื่นคุณไม่ต้องใช้ชีวิตเพื่อตามใจเสียงของโลกแต่ใช้เวลาทั้งหมดกับสิ่งที่สำคัญจริงๆและที่สำคัญยิ่งเงียบเท่าไหร่ยิ่งไม่มีคนมาขัดขวางเส้นทางของคุณคนทั่วไปมักพูดเยอะเวลาที่ไม่มีอะไรให้โชว์แต่คนที่ทำสำเร็จจริงๆกลับพูดน้อยลงเพราะผลงานของเขาพูดแทนทุกอย่างแล้วเสียงปรบมือดังแค่ไม่กี่วินาทีแต่ความสำเร็จในใจคุณจะอยู่กับคุณไปทั้งชีวิตอยากสำเร็จแบบเงียบๆต้องทำอย่างไร 1. หยุดอวดเริ่มลงมือทำ 2. ไม่ต้องบอกเป้าหมายกับใครถ้าเขาไม่ช่วยให้คุณไปถึงจุดนั้น 3. ให้ผลงานของคุณดังแทนคำพูดจำไว้เสมอความสำเร็จที่แท้จริงคือการที่คุณไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใครฟังแต่ทุกคนเห็นและรู้สึกได้ด้วยตัวเองหัวข้อที่ 4 ยิ่งเงียบยิ่งแข็งแกร่งลองสังเกตดูสิ่งที่เปราะบางที่สุดบนโลกนี้มักส่งเสียงดังเสมอแต่สิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดกลับเงียบน้ำเดือดส่งเสียงฟู่ฟ้าก่อนระเหยหายแต่ภูเขาที่มั่นคงกลับยืนนิ่งไม่ส่งเสียงใดๆในจิตวิทยามีทฤษฎีที่เรียกว่า power in silence ผู้ที่สามารถควบคุมการพูดได้คือผู้ที่ควบคุมพลังชีวิตของตนเองได้
คนที่พูดเยอะคือคนที่พยายามยืนยันตัวตน แต่คนที่เงียบคือคนที่รู้ว่าตัวตนของเขามีอยู่แล้ว เขาไม่จำเป็นต้องอธิบาย ไม่จำเป็นต้องแก้ตัว เพราะเขามั่นใจในความแข็งแกร่งภายในใจของตัวเอง ความเงียบไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเติบโต คนที่เงียบไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่คือคนที่กำลังฟังอย่างลึกซึ้ง กำลังสังเกต และกำลังเรียนรู้โลกอย่างละเอียด เขารู้ว่าการพูดเร็วเกินไปอาจทำให้พลาดสิ่งสำคัญ แต่การเงียบช่วยให้เขามองเห็นทุกอย่าง ทำไมคนเงียบถึงแข็งแกร่งกว่า 1. เงียบเพื่อฟัง ไม่ใช่เงียบเพราะกลัว เขาใช้ความเงียบเป็นอาวุธ ไม่ตอบโต้ในเวลาที่ทุกคนโกรธ ไม่รีบพูดในเวลาที่โลกกำลังวุ่นวาย เพราะเขารู้ว่าคำพูดที่ดีที่สุด คือคำพูดที่ผ่านการคิดมาอย่างลึกซึ้งแล้ว 2. คนเงียบเก็บพลังไว้ในใจ เขาไม่ปล่อยให้โลกภายนอกมาล่อลวงหรือเขย่าจิตใจ เพราะเขารู้ว่าการพังทลายส่วนใหญ่เกิดขึ้นตอนเราตอบสนองเร็วเกินไป 3. การเงียบคือการเลือกสมรภูมิ เขาไม่จำเป็นต้องพูดทุกครั้งที่ถูกท้าทาย ไม่จำเป็นต้องตอบสนองต่อทุกเสียงเรียกร้อง แต่เขาเลือกพูดเฉพาะเวลาที่คำพูดนั้นทรงพลังที่สุด นักปราชญ์จีนเคยกล่าวไว้ว่า กระบี่ที่ลับคมที่สุดจะนอนเงียบอยู่ในฝัก คนที่แข็งแกร่งที่สุดจะไม่รีบเปิดเผยพลัง เพราะความเงียบคือเกราะป้องกัน และในวันที่ถึงเวลาต้องใช้พลัง ความเงียบนั้นจะกลายเป็นสายฟ้าที่น่ากลัวที่สุด ทำอย่างไรให้เราเงียบแต่แข็งแกร่ง 1. ฟังให้มากกว่าพูด เพราะคนที่ฟังมากจะเข้าใจโลกมากขึ้น 2. ฝึกใจให้นิ่งเมื่อถูกท้าทาย อย่ารีบตอบ อย่ารีบโต้ ให้เงียบและคิดก่อนเสมอ 3. พูดเฉพาะเมื่อจำเป็น อย่าเสียพลังไปกับคำพูดที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร จำไว้นะ ยิ่งเงียบยิ่งแข็งแกร่ง คนที่ควบคุมคำพูดได้ คือคนที่ควบคุมโลกของตัวเองได้ และเมื่อถึงวันที่เขาพูด โลกทั้งใบจะหยุดฟังเขา หัวข้อที่ 5 ความสำเร็จไม่ได้วัดจากเสียงที่ดัง ในสังคมที่เต็มไปด้วยเสียงอวดอ้าง เราอาจเผลอคิดไปว่า คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ต้องโชว์ ต้องพูด ต้องให้โลกรู้ แต่ลองมองให้ลึกลงไปอีกนิด คุณจะพบว่า คนที่แท้จริงแล้วสำเร็จมักเงียบเสมอ เขาไม่จำเป็นต้องตะโกนเพื่อให้คนยอมรับ เพราะความสำเร็จของเขาส่งเสียงได้ด้วยตัวเอง ทำไมความสำเร็จของบางคนถึงเงียบ 1. เพราะเขาไม่ได้ทำเพื่อต้องการเสียงปรบมือ คนเหล่านี้ไม่ต้องการให้โลกเห็นทุกย่างก้าว เขาเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ใช่การโชว์ แต่คือการใช้ชีวิตที่เขาพอใจจริงๆ 2. เพราะเสียงดังมักจะมาจากความว่างเปล่า ลองฟังเสียงของเหรียญ2 เหรียญในกระป๋องสิ เสียงดังกว่าทองคำแท่งที่อยู่เงียบๆ เพราะคนที่ยังไม่มั่นคง มักเรียบประกาศว่าตัวเองมีค่า แต่คนที่แท้จริงแล้วมีค่า เขานิ่งได้ เพราะเขารู้คุณค่าตัวเอง 3. เพราะเขาเลือกปล่อยให้ผลงานพูดแทนตัวเอง พวกเขารู้ว่าไม่ต้องพูดให้มาก คนที่ต้องการฟังจริงๆ จะสังเกตเห็นความสำเร็จโดยไม่ต้องบอก นักปราชญ์จีนเคยกล่าวว่า ไม้ใหญ่จะโค้งงอได้เพราะมันอ่อนน้อม น้ำลึกย่อมไหลนิ่ง ผู้รู้จริงย่อมพูดน้อย คนที่เข้าใจโลกจึงไม่เร่งร้อนโชว์ความสำเร็จให้คนอื่นเห็น แต่ใช้ชีวิตของตนอย่างสงบและพอใจในผลลัพธ์ แล้วเราจะสำเร็จแบบเงียบๆได้อย่างไร 1. ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองไม่ใช่เพื่อเอาชนะคนอื่น เพราะเป้าหมายที่ตั้งอยู่บนการเปรียบเทียบจะทำให้คุณต้องอวดตลอดเวลา 2. ฝึกใจให้พอ เมื่อทำสำเร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบแชร์ทุกความสำเร็จ แต่เก็บมันไว้ให้ใจเราอิ่มก่อน 3. ปล่อยให้ผลงานของคุณพูดแทนตัวเอง คนที่สังเกตเห็นจะชื่นชมคุณเองโดยไม่ต้องอธิบาย จำไว้ว่า ยิ่งเสียงดังไม่ได้แปลว่ายิ่งสำเร็จ เพราะบางทีเสียงดังอาจเกิดจากความว่างเปล่า แต่ความสำเร็จที่แท้จริงจะเงียบสงบแต่ยั่งยืน หัวข้อที่ 6 ยิ่งเงียบยิ่งมีพลัง ในโลกที่ทุกคนต่างเร่งรีบพูดออกมาเพื่อให้เสียงตัวเองดังกว่าคนอื่น เรามักมองข้ามศิลปะของความเงียบ
แต่รู้ไหมความเงียบที่แท้จริงไม่ใช่ความว่างเปล่ามันคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่คนเข้าใจชีวิตเท่านั้นจะใช้เป็นเพราะเหตุใดความเงียบถึงทรงพลัง 1. ความเงียบทำให้เรามองเห็นทุกสิ่งชัดขึ้นลองสังเกตเวลาคุณนั่งอยู่คนเดียวโดยไม่พูดคุณจะเริ่มได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเสียงความคิดที่แฝงอยู่ข้างในและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจตัวเอง 2. ความเงียบทำให้คนอื่นฟังเราเวลาที่เราพูดคนที่พูดตลอดเวลาเสียงของเขาจะกลายเป็นเพียงเสียงพื้นหลังที่ไม่มีค่าแต่คนที่เลือกเงียบและพูดเฉพาะเวลาที่ควรพูดทุกถ้อยคำของเขาจะกลายเป็นสิ่งมีค่าและดึงดูดความสนใจ 3. ความเงียบเป็นเกราะป้องกันจากความวุ่นวายในยุคที่ข่าวสารทะลักเข้ามาไม่หยุดคนที่เลือกเงียบจะไม่ถูกคลื่นของอารมณ์และความคิดเห็นคนอื่นพัดพาไปพวกเขายืนอยู่ได้อย่างมั่นคงเพราะภายในสงบนิ่งนักปราชญ์โบราณกล่าวไว้ว่าฟังมากกว่าพูดคือคุณสมบัติของคนฉลาดไม้ใหญ่ไม่จำเป็นต้องบอกว่าตัวเองสูงแต่ทุกคนจะมองขึ้นไปเห็นเองวิธีฝึกความเงียบให้กลายเป็นพลัง 1. หยุดตอบสนองทันทีเมื่อมีเรื่องมากระทบใจก่อนพูดอะไรลองเงียบ3 วินาทีเพื่อให้ใจคุณนำหน้าคำพูด 2. ฝึกฟังอย่างลึกซึ้งฟังโดยไม่รีบคิดคำตอบคุณจะเข้าใจคนอื่นมากกว่าที่เคย 3. สร้างพื้นที่ว่างให้หัวใจวันละ10 นาทีปิดเสียงจากโลกภายนอกแล้วอยู่กับความเงียบของตัวเองจำไว้ว่าความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอตรงกันข้ามมันคือสัญลักษณ์ของคนที่มั่นคงและมีพลังในใจเสียงดังอาจทำให้คุณถูกได้ยินแต่ความเงียบที่มั่นคงจะทำให้คุณถูกฟังในที่สุดคุณจะค้นพบว่าชีวิตไม่ได้วัดกันที่เสียงใครดังที่สุดไม่ได้ตัดสินกันที่ใครพูดเก่งกว่าใครแต่คือใครกันนี่แหละที่รู้จักเงียบเพื่อฟังเสียงภายในตัวเองใครที่เลือกจะนิ่งเพื่อให้คลื่นในใจกระเพื่อมน้อยลงและใครที่ยอมรับได้ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่คำพูดแต่อยู่ที่ความเข้าใจหากวันนี้คุณเหนื่อยกับโลกที่วุ่นวายลองให้ของขวัญกับตัวเองด้วยการเงียบฟังใจตัวเองและตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกเพราะบางทีความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำให้ได้ทุกอย่างแต่มาจากการกล้าปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่และอยู่กับสิ่งที่สำคัญที่สุดในหัวใจขอบคุณที่รับฟังเรื่องราววันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีคุณค่าอย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันให้คนที่คุณรักเพราะพลังของความเงียบอาจช่วยเยียวยาใจใครบางคนได้เช่นกันและพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวที่จะพาคุณเข้าใกล้หัวใจตัวเองอีกก้าว